ครับเพราะมันคือพายุมาจากญี่ปุ่นอ๋อมาจากญี่ปุ่นเลยบ่ครับนี่ญี่ปุ่นโอ้มันรุนแรงเนาะพายุลูกนี่ครับอืมสีเฮ็ดจังไดครับนี่เอายังดึงมันขึ้นเอารถครับเอารถดึงกันบ่ครับไหวกันบ่ครับนี่ไปครับอ่ามีคำถามว่าเป็นหยังต้องซอยพยุงเพื่อหยังครับเพราะให้มันเติบโตขึ้นกว่านี้ครับอ๋อมันผสมควรที่จะล่มมันบ่ครับพอมันยังต้องใหญ่เนาะมันไปเขาเรียกหยังไงมันไปเบียดพรรคพวกเขาเนาะมื้อนี้น้องโดมก็สิเป็นผู้ควบคุมครับสำหรับการช่วยเหลือน้องพยุงครับบางคนเนาะต้นไม้ล้มสิตัดถิ่มเลยเด้นี่แต่ว่าทางทีมงานเฮานี่ทีมงานหยังก็คนบ้าปลูกต้นไม้นะครับนะบ่แม่นบ้าจะปลูกครับต้องรักษาต้องสงวนต้องดูแลให้ต้นไม้มันยืนต้นอยู่ตลอดเวลาแม่นบ่ครับอ๋อดีนะครับเป็นเด็กที่รู้จักบุญคุณแผ่นดินครับเด็กน้อยผู้นี้ครับซื้อน้องโดมครับโอเครถเรื่องเคลื่อนตัวน้องโดมสิอยู่ท่าใดครับเนี่ยจับดันทั้งนี้เนี่ยจับดันทั้งนั้นจับดันขึ้นมานี่1 2 3ไปวะไปอีกอีกหน่อยโอ้พ่อก่อนพอก่อนหาเสียบฝรั่งใส่ตุ่นที่ไว้อีกแบบตรงนี้ยังน้องโดมตรงแล้วครับเบิ่งเช็คดิ้งครับเช็คดิ้งรอบคางมันต้องดึงมาทางผีได้ทางผีอีกน่ะดันไปได้ยังไหมโอ้เนี่ยนอนเลยว่าดีเลยอะไรนั่นดันยากปะน้องโดมบอครับตรงหรือยังเนี่ยตรงแล้วนะโอเคแล้วเหรอครับมีน้องไฟมันล่มลงจากพายุอันนี้เช็คดิ้งเราโอเคไหมครับครับดีใจป่ะครับได้ซอยต้นไม้ให้มันดีใจครับตรงต่อไปนี่คันโดมเห็นต้นไม้ล้มนี่โดมสิเขาไปซอยเหลือเลยมั้ยครับซอยเหลือให้มีความภูมิใจป่ะภูมิใจครับโอเคนะต่อไปเฮ็ดจั่งใดต่อครับนี่กับต้นไม้ต้นนี้ก็ให้มันให้ออกซิเจนให้ลูกนี่ครับมันสิมันสิยืนต้นไปอีกโดนป่ะครับเป็น10 ปีใช่ป่ะครับแล้วก็ทำหน้าที่ของเขาครับก็คือผลิตออกซิเจนให้กับโลกใบนี้นะแล้วก็ปกป้องแผ่นดินไม่ให้มันร้อนมันบ่บ่ให้แสงจากดวงอาทิตย์นี่เผาแผ่นดินนั่นคือความร่มเย็นเนาะแน่นอนครับเด็กหน่อยผู้นี้มีวิสัยทัศน์ที่เยี่ยมยอดมากครับเกี่ยวกับป่านะครับเบิ่งดูเสียนี่ได้มาใส่คนบ้าปลูกต้นไม้เห็นปะครับอันนี้เสียได้มาจากทีมงานบุรีรัมย์นะครับจากเครือข่ายคนบ้าปลูกต้นไม้ครับของอาจารย์คำนึงเจริญสิริครับก็ดีใจครับที่ได้สร้างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะสืบสานการปลูกต้นไม้และการรักษาป่าครับให้คงอยู่คู่กับโลกใบนี้ตลอดไปครับสวัสดีครับโอเคครับผม